สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสลามนะคะลูกชิ้นค่ะคือเนื้อมันจะแน่นเหมือนลูกชิ้นค่ะแบบนี้ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะจะนำสูตรลูกชิ้นคลิปหน้าจะเป็นจะนำสูตรมัชเมลโล่ทำมานิดเดียวเพราะว่ากล้ามเหลือแค่นี้นะจิ้มมันจะไม่ฟินนะผมยืดแผลได้บางคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครนะแล้วถ้าใครอยากดูว่าสอนตารางสูตรลูกชิ้นนี่นะคะคอมเมนต์ใต้เราเขียนได้เลยถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าก็กดเข้าไปดูเลยนะคะบาย